หนูสามารถปิวได้จริงๆเลยนะเนี่ยพาวจะปิวเลยเหรอเนี่ยโชคดีนะเนี่ยหม่าม้าเนี่ยทำน้ำหนักมาเยอะนะไม่เห็นปิวเลยอะไม่เห็นปิวเลยเห็นเปล่ามั่นคงไม่ปิว โอ้มาสงสัยมาจะตัวหนักจริงแหละ ใช่หม่าม้าว่ามันเป็นข้อดีของคนอ้วนอะ